าษีเงินได้บุคคลธรรมดาคือภาษีที่จัดเก็บจากบุคคลทั่วไปหรือจากหน่วยภาษีที่มีลักษณะพิเศษตามที่กฎหมายกำหนดและมีรายได้เกิดขึ้นตามเกณฑ์ที่กำหนดโดยปกติจัดเก็บเป็นรายปีรายได้ที่เกิดขึ้นในปีใดๆผู้มีรายได้มีหน้าที่ต้องนำไปแสดงรายการตนเองตามแบบแสดงรายการภาษีที่กำหนดภายในเดือนมกราคมถึงมีนาคมของปีถัดไปสำหรับผู้มีเงินได้บางกรณีกฎหมายยังกำหนดให้ยื่นแบบเสียภาษีตอนครึ่งปีสำหรับรายได้ที่เกิดขึ้นจริงในช่วงครึ่งปีแรกเพื่อเป็นการบรรเทาภาระภาษีที่ต้องชำระและเงินได้บางกรณีกฎหมายกำหนดให้ผู้จ่ายทำหน้าที่หักภาษีณที่จ่ายจากเงินได้ที่จ่ายบางส่วนเพื่อให้มีการทยอยชำระภาษีขณะที่มีเงินได้เกิดขึ้นอีกด้วยผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้แก่ ผู้ที่มีเงินได้เกิดขึ้นระหว่างปีที่ผ่านมาโดยมีสถานะอย่างหนึ่งอย่างใดดังนี้ 1. บุคคลธรรมดา 2. ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล 3. ผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษี 4. กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งประเภทของรายได้บุคคลธรรมดามีอะไรบ้าง บุคคลธรรมดาเมื่อมีรายได้ก็จำเป็นที่จะต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดาซึ่งภาษีที่ต้องเสียนั้นขึ้นอยู่กับประเภทของรายได้ขึ้นอยู่กับว่ารายได้ที่เราได้มานั้นมาจากรายได้ประเภทอะไรซึ่งเงินได้แต่ละประเภทจะแบ่งออกมาเป็นรูปแบบตามมาตรา 40 อนุมาตรา 1 ถึงมาตรา 40 อนุมาตรา 8 ดังนี้ 1. มาตรา 40 อนุมาตรา 1 รายได้ที่ได้มาจากหน้าที่การงานการจ้างแรงงานเช่นเงินเดือนค่าจ้างโบนัสและ OT 2. มาตรา 40 อนุมาตรา 2 รายได้ที่ได้มาจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานเช่นค่ารับจ้างค่านายหน้าและพาร์ทไทม์ 3. มาตรา 40 อนุมาตรา 3 รายได้ที่ได้มาจากค่าแห่งกู๊ดวิลค่าแห่งลิขสิทธิ์เช่นรายได้จากการเขียนหนังสือหรือเงินได้ที่มีลักษณะจ่ายรายปีเช่นเงินรายปีจากพินัยกรรม 4. มาตรา 40 อนุมาตรา 4 รายได้จากดอกเบี้ยเงินปันผลเงินส่วนแบ่งกำไรเช่นดอกเบี้ยธนาคารเงินปันผลกองทุนรวม 5. มาตรา 40 อนุมาตรา 5 รายได้ที่ได้มาจากการให้เช่าทรัพย์สินเช่นค่าเช่าบ้านค่ายานพาหนะ 6. มาตรา 40 อนุมาตรา 6 รายได้จากการประกอบวิชาชีพอิสระเช่นแพทย์ทนายความสถาปนิกวิศวกรบัญชีประณีตศิลป์เป็นต้น 7. มาตรา 40 อนุมาตรา 7 รายได้ที่ได้มาจากการรับเหมาเช่นผู้รับเหมาก่อสร้างบ้าน 8. มาตรา 40 อนุมาตรา 8 รายได้ที่ได้มาจากอื่นๆนอกเหนือจากประเภทที่ 1-7 เงินได้คืออะไรก็ตามที่เราได้รับมาแล้วทำให้เรารวยขึ้นโดยเฉพาะเงินได้ที่ทำให้เรามีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากฎหมายจะเรียกชื่อเฉพาะว่าเงินได้พึงประเมินเงินได้พึงประเมินคือเงินได้ที่กฎหมายบังคับให้เราต้องเอามาเสียภาษีซึ่งโดยทั่วไปแล้วเงินได้ที่เราได้รับเป็นเงินได้พึงประเมินแทบทั้งสิ้นเว้นแต่จะมีกฎหมายเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่าเงินได้ก้อนนั้นคือเงินได้ที่ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้พึงประเมินมีอะไรบ้าง 1. เงินสด 2. ทรัพย์สินที่ตีราคาได้ 3. เงินค่าภาษีที่มีคนจ่ายแทนให้เรา 4. เครดิตเงินปันผลในทางตรงกันข้ามอะไรก็ตามที่ไม่ทำให้เรารวยขึ้นจึงไม่เป็นเงินได้พึงประเมินเช่นเงินกู้หรือทรัพย์สินที่ยืมมาเป็นต้นการแบ่งเงินได้ตามประมวลรัษฎากรประมวลรัษฎากรแบ่งเงินได้พึงประเมินได้เป็น8ประเภทได้แก่เงินได้ประเภทที่1เงินเดือนเงินได้ประเภทที่2ค่าจ้างทั่วไปเงินได้ประเภทที่3ค่าลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาเงินได้ประเภทที่4ดอกเบี้ยเงินปันผลและคริปโตเคอเรนซีเงินได้ประเภทที่5ค่าเช่าเงินได้ประเภทที่6ค่าวิชาชีพอิสระเงินได้ประเภทที่7ค่ารับเหมาทั้งค่าแรงและค่าของเงินได้ประเภทที่8เงินได้อื่นๆที่ไม่เข้าพวกเงินได้ที่ได้รับการยกภาษีเงินได้ที่รับการยกภาษีคือเงินได้ที่กฎหมายระบุไว้อย่างชัดเจนว่าไม่อยู่ในข่ายต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งมีอยู่นับร้อยรายการโดยกระจายกันอยู่ตามกฎหมายฉบับต่างๆเช่นประมวลรัษฎากรกฎกระทรวงและพระราชกิจสฎีกาเป็นต้นไม่ทำให้ต้องเสียภาษีเหมือนเงินได้ทั่วไปตัวอย่างเงินได้ที่ได้รับการยกภาษี 1. กำไรจากการขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
2. เงินประโยชน์ทดแทนที่ผู้ประกันตนได้รับจากกองทุนประกันสังคมจากกรณีเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุคลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิตสงเคราะห์บุตรชราภาพหรือว่างงานเป็นต้น 3. เงินรางวัลที่ถูกลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือสลากออมทรัพย์ 4. บำเหน็จดำรงชีพของข้าราชการบำนาญ 5. รางวัลที่ทางราชการจ่ายให้ในการประกวดหรือแข่งขันที่ผู้รับไม่ได้มีอาชีพในการประกวดหรือแข่งขัน 6. รางวัลสินบนนำจับที่ทางราชการจ่ายให้ 7. ค่าสินใหม่ทดแทนเพื่อละเมิดเงินชดใช้ค่าเสียหาย 8. เงินที่บริษัทประกันจ่ายให้จากการประกันภัยหรือประกันชีวิต 9. เงินได้ที่ได้รับตามหน้าที่ธรรมจยาหรือตามประเพณี เช่น เงินอ่างเปาสินสอดของรางวัลเงินค่าขนมลูกเงินค่าเลี้ยงดูพ่อแม่เฉพาะส่วนที่ไม่เกิน10 ล้านแต่ขยายเป็น20 ล้านถ้าได้รับจากบุพการีผู้สืบสันดานหรือคู่สมรส 10. ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารแบบออมทรัพย์ทุกบัญชีรวมกันตลอดทั้งปีไม่เกิน 20,000 บาททั้งนี้เจ้าของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นี้ต้องไม่ขัดขานการส่งข้อมูล 11. ดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคารให้กรมสรรพากร 12. ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารหรือสหกรณ์แบบจำเป็นอย่างน้อย24 เดือนที่ยอดเงินฝากไม่เกิน 25,000 บาทและรวมทั้งหมดไม่เกิน 600,000 บาท 13. ดอกเบี้ยเงินฝากประจำธนาคารในไทยสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ55 ปีที่ฝากประจำ1 ปีขึ้นไปโดยดอกเบี้ยเงินฝากประจำทุกประเภทรวมกันแล้วตลอดปีไม่เกิน 30,000 บาทหากเกิน 30,000 บาทต้องนำดอกเบี้ยนั้นมาคำนวณภาษีทั้งจำนวนตั้งแต่บาทแรกเลย 14. ค่าเบี้ยเลี้ยงค่ายานพาหนะที่ลูกจ้างได้รับตามความจำเป็นครั้งคราวรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นมรดกหรือมีคนให้มาที่อยู่นอกตัวเมืองให้ยกเว้นรายได้ 200,000 บาทแรก 15. รายได้ที่คนอายุ65 ปีขึ้นไปหรือผู้พิการได้รับจากการยกเว้นรายได้ 190,000 บาทแรก 18. รายได้รวมถึงเงินส่วนแบ่งกำไรเงินปันผลจากกิจการโรงเรียนเอกชนที่ไม่ใช่โรงเรียนกวดวิชาไม่ว่ารายได้ของคุณจะเป็นเงินที่ต้องจ่ายภาษีหรือเงินได้ที่ได้รับการโยนภาษีคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงการยื่นภาษีและคำนวณภาษีได้ที่มีเงินได้เกิดขึ้นในระหว่างปีภาษีมีหน้าที่ต้องยื่นแบบเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทุกกรณีหรือไม่ผู้ที่มีเงินได้เกิดขึ้นระหว่างปีภาษีจะมีหน้าที่ต้องยื่นแบบก็ต่อเมื่อมีเงินได้ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำตามกฎหมายกำหนดไม่ว่าเมื่อคำนวณภาษีแล้วจะมีภาษีต้องชำระเพิ่มเติมหรือไม่ก็ตามดังนี้ 1. ผู้มีเงินได้จากการจ้างแรงงานประเภทเงินเดือนค่าจ้างที่ได้รับในปีภาษีนั้นตั้งแต่วันที่1 มกราคมถึง31 ธันวาคมกรณีไม่มีคู่สมรสต้องมีเงินพึงประเมินเกิน 50,000 บาทและในกรณีที่มีคู่สมรสไม่ว่าฝ่ายเดียวหรือทั้งสองฝ่ายต้องมีเงินพึงประเมินรวมกันเกิน 100,000 บาท 2. ผู้มีเงินได้จากการทำธุรการค้าทั่วไปที่ไม่ใช่การจ้างแรงงานที่ได้รับในปีภาษีนั้นตั้งแต่วันที่1 มกราคมถึง31 ธันวาคมในกรณีที่ไม่มีคู่สมรสต้องมีเงินพึงประเมินเกิน 30,000 บาทและในกรณีที่มีคู่สมรสไม่ว่าฝ่ายเดียวหรือทั้งสองฝ่ายต้องมีเงินพึงประเมินรวมกันเกิน 60,000 บาท 3. กองมรดกของผู้ตายที่ยังไม่ได้แบ่ง 30,000 บาท 4. ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลเกิน 30,000 บาทเมื่อมีเงินได้เกิดขึ้นแล้วผู้มีหน้าที่เสียภาษีจะต้องทำยังไงบ้าง 1. ขอมีเลขและบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีใน60 วันนับแต่วันที่มีเงินได้เกิดขึ้นผู้มีเงินได้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพมหานครอาจยื่นคำร้องณสำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้ง16 แห่งหรือสำนักงานสรรพากรที่สาขาอำเภอทุกแห่งสำหรับในต่างจังหวัดยื่นคำขอได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่จังหวัดและสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาอำเภอทุกแห่งแล้วแต่กรณีปัจจุบันเราสามารถใช้เลขบัตรประชาชน13 หลัก
เป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีได้ 2. ยื่นแบบแสดงรายการประเมินปกติปีละ1 ครั้ง เงินได้ของปีใดก็ยื่นแบบภายในวันที่ 31 มีนาของปีถัดไป เว้นแต่เงินได้บางลักษณะเช่น การให้เช่าทรัพย์สิน เงินได้จากอาชีพอิสระ เงินได้จากการรับเหมา เงินได้จากธุรกิจการพาณิชย์เป็นต้น จะต้องยื่นแบบตอนกลางปีสำหรับเงินได้ที่เกิดขึ้นใน 6 เดือนแรก ภายในเดือนกันยาของปีนั้น ก่อนการยื่นภาษีประจำปีตามปกติ เงินได้อันเป็นเหตุที่ต้องนำไปรวมคำนวณภาษีมาจากแหล่งเงินได้ใดบ้าง แหล่งที่มาของเงินได้ซึ่งแบ่งเป็นเงินได้จากแหล่งในประเทศและนอกประเทศ เงินได้จากแหล่งต่างๆนี้ จะต้องนำไปรวมคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่ให้พิจารณาดังนี้ 1. เงินได้เกิดจากแหล่งในประเทศหมายถึงเงินได้ที่เกิดขึ้นหรือเป็นผลสืบเนื่องจาก 1.1 หน้าที่การงานที่ทำในประเทศไทยหรือ 1.2 กิจการที่ทำในประเทศไทยหรือ 1.3 กิจการของนายจ้างในประเทศไทยหรือ 1.4 ทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทยเช่นดอกเบี้ยเงินปันผลค่าเช่าและอื่นๆ 2. เงินได้เกิดจากแหล่งนอกประเทศไทยหมายถึงเงินได้ที่เกิดขึ้นหรือเป็นผลสืบเนื่องจาก 2.1 หน้าที่การงานที่ทำในต่างประเทศหรือ 2.2 กิจการที่ทำในต่างประเทศหรือ 2.3 ทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศเงื่อนไขผู้มีเงินได้เกิดจากแหล่งนอกประเทศในปีภาษีที่ล่วงมาแล้วจะต้องเสียภาษีเงินได้ในประเทศไทยก็ต่อเมื่อเข้าองค์ประกอบทั้ง2ประการดังต่อไปนี้ 1. ผู้มีเงินได้เป็นผู้อยู่ในประเทศไทยในปีภาษีนั้นชั่วระยะเวลา1หรือหลายระยะเวลารวมทั้งหมดถึง180วันและ 2. ผู้มีเงินได้นำเงินได้นั้นเข้ามาในประเทศไทยในปีภาษีนั้นด้วยในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาบางกรณีถ้าเกี่ยวข้องกับบุคคลของบางประเทศที่มีอนุสัญญาภาษีซ้อนหรือความตกลงเพื่อป้องกันการเก็บภาษีซ้ำซ้อนกับประเทศไทยจำเป็นต้องพิจารณาถึงความตกลงหรืออนุสัญญาว่าด้วยการเว้นการเก็บภาษีซ้อนระหว่างประเทศไทยได้ทำความตกลงไว้ค่าใช้จ่ายเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการคำนวณภาษีและสิทธิประโยชน์ของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับหักเป็นต้นทุนสำหรับการทำมาหาได้ของเราเพราะแทบทุกอาชีพที่สร้างรายได้ย่อมมีค่าใช้จ่ายในการสร้างรายได้เสมอดังนั้นในหลายกรณีกฎหมายจึงยอมให้เงินได้แต่ละประเภทสามารถหักค่าใช้จ่ายที่คิดว่าเหมาะสมสำหรับรายได้ที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ดีการหักค่าใช้จ่ายเป็นสิทธิประโยชน์ทางภาษีอย่างหนึ่งดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีกฎหมายเขียนรับรองไว้หากค่าใช้จ่ายนั้นไม่มีกฎหมายรับรองก็จะหักค่าใช้จ่ายไม่ได้แม้ว่าเราจะจ่ายไปจริงๆก็ตามการหักค่าใช้จ่ายมี2แบบคือ 1. การหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาหรือเรียกสั้นๆว่าหักเหมาแต่ไม่ต้องใช้หลักฐานค่าใช้จ่าย 2. หักค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงและสมควรหรือเรียกสั้นๆว่าหักตามจริงจะต้องมีหลักฐานค่าใช้จ่ายนั้นด้วยอัตราค่าใช้จ่ายเราจะหักค่าใช้จ่ายได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับประเภทของเงินได้ที่เราได้รับซึ่งสามารถสรุปได้คร่าวๆดังนี้ประเภทของเงินได้เงินเดือนโบนัสเงินได้ประเภทที่1ค่าจ้างทั่วไปเงินได้ประเภทที่2ค่าใช้จ่ายที่หักได้หักแบบเหมา 50% แต่เมื่อรวมหักค่าใช้จ่ายทั้ง2ประเภทรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 100,000 บาทค่าลิขสิทธิ์และสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาเงินปีเงินได้ประเภทที่3เฉพาะค่าลิขสิทธิ์ค่ากู๊ดวิลและสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาหักแบบเหมา 50% แต่ไม่เกิน 100,000 บาทหรือหักตามจริงดอกเบี้ยเงินปันผลจากหุ้นและคริปโตเคอเรนซีหักค่าใช้จ่ายไม่ได้เลยค่าเช่าเงินได้ประเภทที่5หักแบบเหมา10หรือ 30% หรือหักตามจริงค่าวิชาชีพอิสระเงินได้ประเภทที่6หักแบบเหมา 30 ถึง 60% หรือหักตามจริงค่ารับเหมาทั้งค่าแรงและค่าของเงินได้ประเภทที่7หักแบบเหมา 60% หรือหักตามจริงเงินได้อื่นๆที่ไม่เข้าพวกเงินได้ประเภทที่8หักแบบเหมา 60% หรือหักตามจริงยกเว้นกรณีการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางอื่นที่ไม่ได้มุ่งหากำไร
เรื่องที่มักเข้าใจผิดบ่อยหลายคนสับสนระหว่างคำว่าค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนว่าเป็นคำเดียวกันแต่ความจริงแล้วทั้งสองความนี้มีความหมายต่างกันกล่าวคือค่าใช้จ่ายคือสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่กฎหมายมอบให้โดยขึ้นอยู่กับประเภทของเงินได้ที่คุณได้รับเช่นมีรายได้จากการทำงานประจำจะหักค่าใช้จ่ายได้แบบมึงแต่หากมีรายได้จากดอกเบี้ยจะหักค่าใช้จ่ายไม่ได้เลยในขณะที่ค่าลดหย่อนคือสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่กฎหมายมอบให้โดยขึ้นอยู่กับสถานภาพและภาระของตัวผู้เสียภาษีคนนั้นๆเช่นมีภาระดูแลพ่อแม่มีภาระจ่ายดอกเบี้ยซื้อที่อยู่อาศัยหรือจ่ายเบี้ยประกันชีวิตเป็นต้นยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นหน้าที่ของผู้เสียภาษีซึ่งแม้จะมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีแต่ก็อาจจะมีหน้าที่ต้องยื่นภาษีอยู่ดีโดยเป็นการแสดงรายได้ของเราที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาในปีภาษีและโดยปกติจะยื่นภาษีประจำปีละ1 ครั้งระหว่าง1 มกราถึง31 มีนาของทุกปีและหากยื่นภาษีระบบออนไลน์ของกรมสรรพากรจะขยายเวลายื่นภาษีได้ถึง8 เมษายนของทุกปียกเว้นบางกรณีอาจจะต้องยื่นภาษีครึ่งปีตอนช่วงกลางปีก่อนครั้งหนึ่งด้วยโดยปกติยื่นภาษีเพียงปีละ1 ครั้งเท่านั้นคือระหว่าง1 มกราถึง31 มีนาคมโดยเป็นการสรุปรายได้และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปีภาษีที่ผ่านมาถ้ามีเงินได้จากเงินเดือนเพียงอย่างเดียวจะใช้แบบฟอร์มพงด91ถ้ามีเงินได้จากอื่นๆนอกจากเงินเดือนด้วยจะใช้แบบฟอร์มพงด90ทั้งนี้ต้องยื่นภาษีเงินได้ประจำปีคุณสามารถเลือกได้ด้วยว่าต้องการบริจาคเงินสนับสนุนพรรคการเมืองหรือไม่ซึ่งไม่ทำให้คุณได้เงินคืนภาษีน้อยลงแต่อย่างใดยื่นภาษีเงินได้ครึ่งปีนี้ระหว่างมกราคมถึงธันวาคมเงินได้ทั้งหมดของปีภาษีนี้มกราถึงมิถุนายนเงินได้ทั้งหมดครึ่งปีแรกกรกฎาคมถึงกันยายนช่วงยื่นภาษีครึ่งปีแรกปีหน้ามกราคมถึงมีนาคมช่วงยื่นภาษีประจำปีการยื่นภาษีครึ่งปีจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณมีเงินได้ประเภทที่5 6 7และ8รวมกันแล้วเกิน 60,000 บาทเท่านั้นกรณีสถานภาพโสดซึ่งจะยื่นเป็นช่วงกลางปีคือระหว่าง1 กรกฎาคมถึง30 กันยายนโดยเป็นการสรุปรายได้และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีภาษีแรกที่ผ่านมาโดยที่ค่าลดหย่อนบางรายการจะถูกหักเหลือครึ่งหนึ่งด้วยเช่นค่าลดหย่อนส่วนตัวจะลดลงจาก 60,000 บาทเหลือ 30,000 บาททั้งนี้เมื่อยื่นภาษีเงินได้ครึ่งไปแล้วสุดท้ายก็ยังคงมีหน้าที่ต้องยื่นภาษีประจำปีอยู่ดีโดยสรุปเงินได้ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีไม่ใช่เฉพาะแค่เงินได้ที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังการยื่นภาษีเงินได้ครึ่งปีจะใช้แบบฟอร์มพ.ง.ด.94การยื่นภาษีเมื่อคู่สมรสมีรายได้หากคู่สมรสมีรายได้คุณสามารถเลือกนำรายการของคู่สมรสมาคำนวณและยื่นภาษีรวมกันได้ต่างฝ่ายต่างเลือกแยกยื่นภาษีก็ได้แล้วแต่ผู้เสียภาษีจะเลือกโดยคู่สมรสอาจเพิ่งจดทะเบียนสมรสกันระหว่างปีภาษีหรือจดทะเบียนสมรสก่อนหน้านี้เต็มปีแล้วก็ได้ซึ่งโดยทั่วไปแล้วหากคุณทั้งคู่สมรสต่างฝ่ายต่างมีรายได้การแยกยื่นภาษีจะช่วยให้ภาระภาษีรวมของทั้งคู่ต่ำกว่าการยื่นภาษีร่วมกันอย่างไรก็ดีการเลือกรวมยื่นกับคู่สมรสสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกปีตามสถานการณ์ของผู้เสียภาษีคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญต้องทำบัญชียื่นด้วยถ้าเป็นการยื่นภาษีของห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่มีนิติบุคคลจากนี้ไปจะมีหน้าที่ต้องทำบัญชียื่นพร้อมกับตอนยื่นแบบภาษีพ.ง.ด.90/91โดยจะมีผลตั้งแต่ปีภาษี2557ที่จะขึ้นตั้งแต่1 มกราคม 2558เป็นต้นไปซึ่งการทำบัญชีที่ว่ามีรายละเอียดดังนี้ทำเป็นรายงานแสดงยอดเงินคงเหลือยกมามีรายละเอียดจำนวนรวมของยอดรายได้และยอดรายจ่ายที่ได้มีการรับมาหรือจ่ายไปในระหว่างปีภาษีและยอดเงินคงเหลือยกไปจัดทำเป็นภาษาไทยถ้าทำเป็นภาษาต่างประเทศก็ใช้ให้มีภาษาไทยกำกับด้วยขอเงินคืนภาษีในกรณีที่จ่ายภาษีไว้เกินกว่าที่ตนเองมีหน้าที่แล้วมานึกได้ทีหลังก็ยังสามารถขอเงินภาษีที่จ่ายเกินนั้นได้โดยการยื่นภาษีหรือการยื่นภาษีเพิ่มเติมย้อนหลังแต่ต้องรับขอเงินคืนภายใน3 ปีนับแต่วันสุดท้ายที่ครบกำหนดยื่นภาษีทางนี้กรมสรรพากรมีหน้าที่ต้องคืนเงินภาษีภายใน3 เดือนนับจากวันที่ยื่นแบบหรือวันที่ยื่นเอกสารประกอบการขอเงินภาษีเพิ่มเติมหากกรมสรรพากรคืนภาษีล่าช้าคุณมีสิทธิได้รับเงินคืนภาษีพร้อมทั้งดอกเบี้ยในอัตรา 1% ต่อเดือนจนถึงวันที่ลงหนังสือแจ้งคำสั่งคืนเงินโดยเริ่มคำนวณดอกเบี้ยตั้งแต่เดือนที่4เป็นต้นไปการชำระภาษีด้วยวิธีใดบ้างการชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานอกจากผู้เสียภาษีจะชำระภาษีโดยการถูกหักภาษีณที่จ่ายแล้ว
ถ้าในการยื่นแบบแสดงรายการและคำนวณภาษีตามแบบแสดงรายการที่ยื่นนั้นมีภาษีที่ต้องชำระหรือต้องชำระเพิ่มเติมอีกก็ชำระหรือชำระเพิ่มเติมต่อเจ้าหน้าที่สรรพากรพร้อมกับการยื่นแบบนั้นโดยเจ้าหน้าที่ผู้รับชำระจะออกหลักฐานใบแสดงการรับเงินภาษีและถือเป็นหลักฐานแสดงการยื่นแบบรายการด้วยให้กับผู้ยื่นแบบแสดงรายการทุกรายการการชำระภาษีอาจเลือกวิธีชำระได้โดยดังนี้ 1. ชำระเป็นเงินสด 2. ชำระเป็นธนบัตรผู้มีเงินได้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพมหานครที่ยื่นแบบพจงด90 91ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนให้ส่งธนนัตเท่ากับเงินภาษีที่ต้องชำระห้ามหักค่าธรรมเนียมในการส่งธนนัตไปพร้อมกับการยื่นแบบพจงด90 91โดยสั่งจ่ายผู้อำนวยการกองคลังกรมสรรพากรปทฝกระทรวงการคลัง 3. ชำระเป็นเช็คที่ชำระต้องเป็นเช็ค4ประเภทได้แก่เช็คธนาคารแห่งประเทศไทยเช็คประเภทกเช็คธนาคารค้ำประกันเช็คประเภทขอเช็คที่ธนาคารเซ็นสั่งจ่ายเช็คประเภทคอเช็คที่ผู้มีหน้าที่ชำระเงินภาษีอากรเป็นผู้เซ็นสั่งจ่ายและใช้ชำระโดยตรงเช็คประเภทงยื่นแบบแสดงรายการได้ที่ไหน 1. สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาทุกแห่ง 2. ทางอินเทอร์เน็ตผ่านระบบ e-filing ของกรมสรรพากรจะได้รับสิทธิขยายเวลายื่นภาษีออกไป8 วัน 3. ไปรษณีย์ลงทะเบียนเฉพาะผู้มีเงินได้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพมหานครโดยส่งพร้อมแนบเช็คประเภทขอคอหรืองอในธนานัตตามจำนวนเงินภาษีที่ต้องชำระทั้งจำนวนไปที่สำนักบริหารการคลังและรายได้กรมสรรพากรอาคารกรมสรรพากรเลขที่90ซอยพหลโยธิน7ถนนพหลโยธินเขตพญาไทกรุงเทพมหานครรหัสไปรษณีย์10400กรมสรรพากรถือเอาวันที่ลงทะเบียนไปรษณีย์เป็นวันรับแบบและชำระภาษีและจะส่งใบเสร็จรับเงินให้แก่ผู้ยื่นแบบทางไปรษณีย์ลงทะเบียน ไม่ยื่นภาษีได้ไหมแม้ว่ากฎหมายจะบังคับให้คุณยื่นภาษีเมื่อมีรายได้แต่ถ้าเป็นกรณีต่อไปนี้คุณเลือกจะไม่ยื่นภาษีก็ได้ไม่มีใครว่า 1. มีรายได้จากเงินเดือนเพียงทางเดียวรวมกันตลอดทั้งปีไม่เกิน 120,000 บาทหรือตกเดือนละ 10,000 บาท 2. มีรายได้ทางอื่นด้วยรวมกันตลอดทั้งปีไม่เกิน 60,000 บาทหรือเดือนละ 5,000 บาท 3. สมรสตามกฎหมายแล้วทั้งคู่มีรายได้จากเงินเดือนเพียงทางเดียวรวมกันตลอดทั้งปีไม่เกิน 220,000 บาทหรือตกเดือนละ 18,333 บาทจุด33 สตางค์ 4. สมรสตามกฎหมายแล้วทั้งคู่มีรายได้รวมกันตลอดทั้งปีไม่เกิน 120,000 บาทหรือตกเดือนละ 10,000 บาท 5. มีรายได้จากดอกเบี้ยธนาคารดอกเบี้ยหุ้นกู้ดอกเบี้ยพันธบัตรส่วนต่าง discount bond กำไรจากการขาย 6. ตราสารหนี้เงินปันผลของบริษัทห้างร้านแล้วปล่อยให้ภาษีที่ถูกหักหน้าที่จ่ายเป็นภาษีสุดท้าย 7. มีรายได้จากเงินปันผลจากกองทุนรวมแล้วปล่อยให้ภาษีที่ถูกหักหน้าที่จ่ายเป็นภาษีสุดท้าย 8. มีรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นมรดกหรือมีคนให้มาแล้วปล่อยให้ภาษีที่ถูกหักหน้าที่จ่ายเป็นภาษีสุดท้าย 9. มีรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางอื่นที่มิได้มุ่งหากำไรแล้วปล่อยให้ภาษีที่ถูกหักหน้าที่จ่ายเป็นภาษีสุดท้ายไปเลยหากยื่นแบบแล้วมีภาษีที่ต้องชำระจะขอผ่อนชำระภาษีได้หรือไม่ถ้ามีภาษีที่ต้องชำระจำนวนตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปทั้งภาษีครึ่งปีและภาษีสิ้นปีผู้เสียภาษีมีสิทธิ์ขอผ่อนชำระภาษีได้เป็น3 งวดเท่ากันโดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มผู้เสียภาษีอาจติดต่อขอผ่อนชำระได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาโดยใช้แบบบัญชี35จำนวน1ชุด3แผ่นข้อความเหมือนกันดังนี้งวดที่1ชำระพร้อมกับการยื่นแบบแสดงรายการภายในวันที่30กันยายนหรือวันที่31มีนาคมงวดที่2ชำระภายใน1เดือนนับแต่วันที่ต้องชำระงวดที่1งวดที่3ชำระภายใน1เดือนนับแต่วันที่ต้องชำระงวดที่2ถ้าภาษีงวดใดงวดหนึ่งมิได้ชำระภายในกำหนดเวลาดังกล่าวผู้เสียภาษีหมดสิทธิที่จะชำระภาษีเป็นรายงวดและต้องเสียเงินเพิ่มในอัตราร้อยละ 1.5 ต่อเดือนหรือเศษของเดือนของเงินภาษีงวดที่เหลือถ้าไม่ชำระในกำหนดเวลาหรือชำระไม่ถูกต้องจะมีความรับผิดอย่างไรบ้าง 1. กรณีไม่ชำระภาษีภายในกำหนดเวลาจะต้องเสียเงินเพิ่มร้อยละ 1.5 ต่อเดือนหรือเศษของเดือนของเงินภาษีที่ต้องชำระนับแต่วันพ้นกำหนดเวลาการยื่นรายการจนถึงวันชำระภาษีเว้นแต่กรณีที่ได้รับอนุมัติจากอธิบดีกรมสรรพากรให้ขยายกำหนดเวลาชำระภาษีได้เงินเพิ่มเสียร้อยละ 0.75 2. กรณีเจ้าพนักงานตรวจสอบออกหมายเรียกและปรากฏว่ามิได้ยื่นแบบแสดงรายการไว้หรือยื่นแบบแสดงรายการไว้แต่ชำระภาษีขาดหรือต่ำไปนอกจากจะต้องรับผิดชำระเงินเพิ่มตามข้อ1แล้ว
ยังจะต้องรับผิดเสียเบี้ยปรับอีก1 เท่าหรือ 2 เท่าของเงินภาษีที่ต้องชำระแล้วแต่กรณี เงินเบี้ยปรับดังกล่าวอาจลดหรืองดได้ตามระเบียบที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรี ค่าลดหย่อนภาษี ค่าลดหย่อนภาษีคือสิทธิประโยชน์ทางภาษีอย่างหนึ่งที่ช่วยทำให้เสียภาษีน้อยลง เมื่อคำนวณภาษีหรืออาจจะช่วยให้ได้เงินคืนภาษีเพิ่มขึ้น ประมวลรัชฎากร เปิดช่องให้เราสามารถหักค่าลดหย่อนภาษี ซึ่งมักจะขึ้นอยู่กับสถานะโดยรวมของเรา แต่จะไม่เกี่ยวข้องกับเงินได้ที่เราหามาได้ เช่น มีครอบครัวหรือยังทำประกันชีวิตไว้ไหม เป็นต้น ค่าลดหย่อนต่างๆ ไม่ได้อยู่แค่ในประมวลรัษฎากรเท่านั้น แต่จะกระจายอยู่ในกฎหมายลูกหลานอื่นๆ เช่น กฎหมายกระทรวง รายการที่ลดหย่อนได้กับอัตราค่าลดหย่อนนะคะ 1. ค่าลดหย่อนส่วนตัว อัตราค่าลดหย่อน 60,000 บาท 2. ค่าลดหย่อนคู่สมรส อัตราค่าลดหย่อนคนละ 60,000 บาท และกฎหมายอนุญาตให้มีได้สูงสุด 1 คน 3. ลดหย่อนบุตร คนละ 30,000 ถึง 60,000 บาทค่ะ 4. ค่าลดหย่อนบิดามารดา คนละ 30,000 บาท 5. ค่าลดหย่อนผู้พิการหรือทุพพลภาพ คนละ 60,000 บาท 6. ค่าฝากครรภ์และทำคลอด ตามที่จ่ายจริงแต่เมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกินท้องละ 60,000 บาท 7. เบี้ยประกันชีวิตทั่วไปเงินฝากแบบมีประกัน ตามที่จ่ายจริงแต่เมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 100,000 บาท คู่สมรสที่ไม่มีเงินได้ลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 10,000 บาท 8. เบี้ยประกันสุขภาพบิดามารดา ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 15,000 บาท 9. เบี้ยประกันสุขภาพตนเอง ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 25,000 บาท และเมื่อรวมกับเบี้ยประกันชีวิตทั่วไปแล้วต้องไม่เกิน 100,000 บาท 10. กบข.กองทุนสำหรับเบี้ยเลี้ยงกองทุนสงเคราะห์ครูในโรงเรียนเอกชน ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 15% ของเงินเดือนและเมื่อรวมกันทั้งหมดแล้วไม่เกิน 500,000 บาท และยังมีรายการที่ลดหย่อนภาษีได้อีกมากมายค่ะ ตามในสไลด์ที่เราได้ยกตัวอย่างไว้ รายการยกเว้นภาษีแบบพิเศษนะคะมี 2 แบบค่ะ 1. เครดิตภาษีเงินปันผล ใช้ยกเว้นภาษีได้ตามสัดส่วนที่ได้รับจากเงินปันผล 2. สิทธิประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการได้ยกเว้นเงินได้ 190,000 บาทแรกค่ะ เรื่องที่มักเข้าใจผิดบ่อย 1. หลายคนเข้าใจผิดว่าค่ารถยนต์เมื่อจ่ายไปแล้วจะเสียภาษีน้อยลงตามจำนวนที่จ่ายไป เช่น ใช้สิทธิ์รถยนต์ 1,000 แล้วจะได้เสียภาษีถูกลง 1,000 ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเพราะจะเสียภาษีน้อยลงหรือได้เงินคืนภาษีเพิ่มมากขึ้นอยู่กับจำนวนเงินได้และอัตราภาษีของแต่ละคนด้วย 2. หลายคนมาเข้าใจผิดว่าค่าลดหย่อนภาษีคือเงินคืนภาษีที่จะได้รับเลยซึ่งเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเพราะแม้ค่าลดหย่อนภาษีจะช่วยประหยัดภาษีได้จริงแต่จะได้เงินคืนภาษีมากหรือน้อยเท่าไหร่นั้นจะขึ้นอยู่กับจำนวนรายได้และอัตราภาษีของแต่ละคนด้วย เช่น ถ้ามีเงินได้สุทธิเกิน 5 ล้านบาทต่อปีจะเสียภาษีในอัตรา 35% แสดงว่าถ้าได้รับค่าลดหย่อน 1,000 จะประหยัดภาษีเพิ่มได้ 350 แต่ถ้ามีเงินได้สุทธิไม่เกิน 150,000 บาทจะได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีแบบนี้ ต่อให้ได้รับค่ารถยนต์ 1,000 ก็จะไม่ช่วยให้ประหยัดภาษีเพิ่มแต่อย่างใดเพราะไม่ได้เสียภาษีแต่แรกอยู่แล้ว หลายคนมักเข้าใจผิดว่าสิทธิประโยชน์ภาษีจำนวน 190,000 ของผู้ที่อายุ 65 ปีขึ้นไปหรือผู้พิการนั้นเป็นค่าลดหย่อนแต่ความจริงแล้วกฎหมายระบุว่าสิทธิประโยชน์ดังกล่าวเป็นการยกเว้นรายได้ให้ผู้มีเงินได้อายุ 65 ปีหรือผู้พิการสำหรับรายได้ 190,000 บาทแรกดังนั้นสิทธิประโยชน์นี้จึงควรเรียกว่าเงินได้ที่ได้รับยกเว้นภาษีมากกว่าหลายคนสับสนระหว่างคำว่าค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนว่าเป็นคำเดียวกันแต่ความจริงแล้วสองคำนี้มีความหมายต่างกันกล่าวคือค่าใช้จ่ายคือสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่กฎหมายมอบให้โดยขึ้นอยู่กับประเภทของเงินได้ที่คุณได้รับเช่นมีรายได้จากงานประจำจะหักค่าใช้จ่ายได้แบบหนึ่งแต่ถ้ามีรายได้จากดอกเบี้ยจะหักค่าใช้จ่ายไม่ได้เลยในขณะที่ค่าลดหย่อนคือสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่กฎหมายมอบให้โดยขึ้นอยู่กับสถานภาพและภาระของตัวผู้เสียภาษีคนนั้นๆเช่นมีภาระดูแลพ่อแม่มีภาระจ่ายดอกเบี้ยซื้อที่อยู่อาศัยหรือจ่ายเบี้ยประกันชีวิตเป็นต้น